สวัสดีตอน7 โมงเช้าวันนี้ขอประจานรอบที่2 ภาค 2นะฮะตอนแรกเราแค่พิมพ์ว่าแอคมาไม่สนใจหรอแล้วจะแอคทำไมนี่หรอคำด่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่คำด่าต่อมาแล้วก็อันนี้เลยตามที่แล้วภาคแรกนะประจานภาคแรกภาค 1อันนี้ภาคที่ 2แล้วก็ไม่ต้องลบหนีเลยไอเด็กขี้แพ้ลบได้หลักฐานก็มีเยอะแยะลบไม่อ่ะแหมพิมพ์ได้ไงว่ากูไปด่ามึงไปด่าตอนไหนจ้าหนองอย่ามาแอบอ้างเลยก็มีอยู่แคปนะแคปรูปไปเยอะมึงไม่ต้องมาทำตัวเรียกคนอื่นมาด้วยเลยนางหนูต่อมานี่มันขับมันคอมันเขียนโพสต์ว่าอย่ามาประจานกูมั่วไม่ชอบอีมาม่วงหยาบคายแค่นี้ก็ทำเป็นรับไม่ได้แล้วก็พอเห็นแล้วไงแล้วมันจะมาพอเห็นแล้วไงรู้ไหมไม่มีอะไรไม่มีใครเชื่อเด็กอย่างมึงหรอกตอแหละคนอื่นไปมันสนุกหรอจ้าน้องแบบนั้นแหละ สนุกดิใครถามมึงอีดอกนะฮะโทรมาสิถ้าเก่งจริงน้องมันก็ไม่โทรมามันกลัวไงมันคือกลัวแน่จริงโทรมาเลยไม่ต้องเก่งแต่ในเกมหรอกอีเด็กน้อยทำเป็นโกหกคนอื่นแต่ตัวเองมาเล่นตัวแบบฉะนั้นอีเด็กคนนี้ก็อายุแค่11เนาะ12เนี่ยแหละเด็กพวกเนี้ยอีกคนชื่อแบบอีกคำเนี้ยน่าจะอายุของมันจะ15ไม่ใช่13ม.1กับเด็กม.2ชัวร์ชักเลย เด็กป.6แหละหน้าตอบว่าถึงจะเป็นพี่กูก็ไม่สวยหมั่นไส้ตอแหลเลยไม่เข้าใจตอแหลตรงไหนหลักฐานก็มีอยู่ให้บอกว่าแอคมาทำไมก็ไม่สนใจไม่เข้าใจว่ะใช่แล้วไงมาตบเลยมาตบท้าให้เด็กมาตบเลยไงท้าให้เด็กมาตบไม่กลัวหรอกคนเตี้ยแล้วให้เบอร์แล้วก็ไม่โทรมาอย่าเก่งสิอีน้องเนาะใครตอแหลตัวเองไม่เป็นหรอเนาะอีน้อง ขออภัยพูดผิดถูกมันติดอ่างมาตบสิมาตบไปมาเร็วบ้านอยู่ปราจีนนะบ้านพี่อยู่ปราจีนมาเลย กูว่าคนแบบนึงชอบเสือกเรื่องเพื่อนว่ะกูบล็อกแม่งเลยไม่จบง่ายๆนะจ๊ะยอมผิดก็รับผิดแล้วก็มาขอโทษด้วยแล้วตัวมึงล่ะทำไมชอบเสือกคอเมนต์ล่ะจ๊ะน้องเอาส่วนไหนไปคิดปัญญาอ่อน ตามนั้นอีเด็กบางเนาะกลัวคนอื่นไม่แตกตัวแต่ละวันไงฮะอยู่ไหนแล้วล่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นเด็กคนนี้นะฮะโกหกหน้าด้านได้มันโกหกว่ามันอายุ29เนาะมันโกหกว่าเราถามมันว่าพี่ถามมันว่าฉันถามมันว่าวันเกิดพศเดือนมันไม่บอกมามันถามว่าเราพิมพ์ช้าตอนไหนก็พิมพ์เห็งอยู่ดูต่อมากูว่าประจานดีกว่ามึงก็แค่เด็ก11เองกูสิเป็นพี่มึงที่เสือกอย่าเก่งแต่ในเกมแน่จริงก็โทรมาอย่าอวดเก่งมานักพี่ก็ให้เบอร์โทรมามันไม่โทรคือมันกลัวพี่ด่าไงจบนะ ประจานมาเลยเริ่มประจานแต่ไม่ใช่
ความคิดจริงแต่ของกูเป็นความจริงก็คือความจริงนั่นแหละมึงอายุเท่าไหร่ล่ะเป็นคุณน้องมึงอายุเท่าไหร่ไม่ตอบคือมึงกลัวใครกันแน่ที่กลัวแอคมาคุยกันเลยแอคมาอะไรเด็กดอกฮะพอแอคมาแล้วก็คุยกับมันเงี้ยอย่างที่เห็นเราทักมันก่อนไงพูดมาสิน้องใครน้องมึงกูไม่ได้ชื่อปายพูดมาโกหกไม่ดีนะจ๊ะหรอมีลูกแล้วด้วยแล้วชื่ออะไรล่ะอายุก็แค่11ซะด้วยกูชื่อแต่อายุ29นะตอแหลใครจะเชื่อจ๊ะตามนั้นนะฮะจากที่เหลือมังบล็อกนะบล็อกหนีเปล่าตอแหลใครน้องคุณมึงไงอายุแค่21มาด่ากูถ้าคุณอายุ19จริงทำไมไม่ทำจริงมาไหนบอกเพราะเดือนปีหน่อยซิบอกซิมันไม่บอกนะมันบล็อกเนี่ยหลักฐานเนี่ยมันบล็อกฉันไม่ได้บล็อกนะมันบล็อกจบบอกสิตอบช้าบอกสิวันที่เดือนปีพศเบื่อแบบนี้ก็มีพงโกหกเบื่อก็เบื่อไปสิแคปแม่มีหลักฐานนะจ๊ะนี่แล้วก็ด่าอีกนะยังไม่จบเนาะยังไม่จบใช่ไหมไปด่าไปที่อื่นเลยไปรำคาเกะกะอีมะม่วงหลอกด่าตัวเองหรออีหนูอุ้ยตายเรียกแบบอีกระเทยมาชะนีน้อยหาหัวไม่ขึ้นไปดีกว่าทำงานก็ทำงานนี่ชื่อช่องของน้องเขานะเสียงน้องเขาก็ยังเด็กๆอยู่แล้วก็คนติดตามก็คนน้อยมากไม่เชื่อก็ไปฟังดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนนี้ก็มาถึงที่ YouTube แล้วนะฮะอันนี้กดไปในตรงนี้แล้วก็ฟังเสียงน้องเขานะฟังดูนะฮะฟังดูจิเดี๋ยวรอก่อนมันหลุดนะกูจะคุยกับเองนะกูจะคุยกับมันมึงอย่ามาบ้างทำไมหยุดบ้างเนี่ยเสียงของมันเด็กมากเสียงเด็กฮะเสียงเด็กวังโกโหน่าดังได้อายุ29ไม่ใช่นะฮะเด็กเสียงเด็ก11 12 13 14นี่แหละเด็กเสียงเด็กคนติดตามแค่1คนเท่านั้นนะฮะแล้วก็คนต่อไปคนนี้เลยคนติดตามพี่แค่4คนลงคลิปก็ไม่ลง ไม่เหมือนแบบครูลงตลอดเลยเราให้คนมาดูเยอะๆแล้วก็ลงไปตอนนี้มีละครออกมาใหม่แล้วนะแล้วก็ใครอยากดูก็เข้ามาดูเลยปลาขาช่วงๆมันก็หายไปเพลงมันปะ หนังเรื่องนี้จะทำเป็นยาวๆรวดๆนะยาวๆรวดโอเคตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่ขอตัวไปทำงานแล้วนะ ทำงานอย่าไปสายบ๊ายบาย